เมื่อความเจ็บป่วยกลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่สอนให้เราเข้าใจชีวิตที่แท้จริงสวัสดีครับทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาชีวิตราบรื่นเรามักไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองมากนักแต่เมื่อวันหนึ่งความทุกข์หรือความเจ็บป่วยเข้ามาเรากลับเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตอย่างจริงจังทำไมเราจึงต้องป่วยทำไมเราจึงต้องทุกข์และเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้อย่างไรพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าชีวิตไม่ใช่สนามแข่งขันที่ต้องเอาชนะทุกสิ่งแต่เป็นห้องเรียนที่ให้เราเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นไปตามเหตุและปัจจัยคนส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตแสวงหาสิ่งต่างๆภายนอกทั้งทรัพย์สินชื่อเสียงและความสำเร็จแต่การแสวงหาที่ประเสริฐที่สุดคือการหันกลับมาศึกษากายและใจของตนเองเพราะคำตอบของชีวิตอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะในยามเจ็บป่วยความเจ็บป่วยอาจดูเหมือนเป็นศัตรูของชีวิตแต่ในมุมมองของธรรมะมันคือครูผู้ยิ่งใหญ่เพราะเมื่อร่างกายอ่อนแรงเราจะเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเริ่มเข้าใจสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจและเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นหลายคนเพิ่งค้นพบว่าตนเองใช้ชีวิตผิดสมดุลก็ตอนที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนผ่านโรคภัยไข้เจ็บแต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าการรักษากายคือการรักษาใจพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าความเจ็บปวดทางกายเป็นเรื่องหนึ่งแต่ความทุกข์ทางใจเป็นอีกเรื่องหนึ่งกายอาจปวดได้แต่ใจไม่จำเป็นต้องทุกข์ตามเสมอไปเมื่อเกิดความเจ็บป่วยร่างกายควรได้รับการดูแลจากแพทย์ยาและการรักษาที่เหมาะสมแต่ในขณะเดียวกันจิตใจก็ควรได้รับการดูแลด้วยสติสติคือการรู้ตัวรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเมื่อปวดก็รู้ว่าปวดเมื่อกังวลก็รู้ว่ากังวลเมื่อกลัวก็รู้ว่ากลัวไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดพาใจวิ่งไปสู่ความฟุ้งซ่านความวิตกกังวลหรือความกลัวอนาคตหลวงพ่อชาท่านเคยสอนว่าหายก็เอาไม่หายก็เอาเป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งเพราะเป็นการยอมรับความจริงของชีวิตว่าบางสิ่งเราเปลี่ยนแปลงได้แต่บางสิ่งเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบเมื่อเรายอมรับความจริงใจก็จะไม่ต่อสู้กับสิ่งที่เป็นอยู่ความทุกข์จะค่อยๆเบาบางลงการปฏิบัติธรรมในยามเจ็บป่วยจึงไม่ใช่การหนีความปวดแต่เป็นการเรียนรู้จากความปวดมองดูมันด้วยใจที่เป็นกลางเปรียบเสมือนว่ากายเป็นผู้ป่วยจิตเป็นผู้ดูแลและสติปัญญาเป็นนายแพทย์ใหญ่คอยเฝ้าดูคอยเรียนรู้และคอยเตือนใจว่าทุกสิ่งกำลังเป็นไปตามธรรมชาติเมื่อเราฝึกมองเช่นนี้อาการต่างๆจะกลายเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราและนี่เองคือปัญญาที่เกิดจากการศึกษาชีวิตผ่านความทุกข์สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดว่าความเจ็บป่วยอาจพรากความแข็งแรงของร่างกายไปได้แต่หากเราใช้มันเป็นบทเรียนแห่งสติและปัญญาความเจ็บป่วยนั้นจะไม่สูญเปล่าเพราะมันจะพาเราเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติและเข้าใจความจริงของตัวเองได้ลึกซึ้งกว่าที่เคยเมื่อเข้าใจความจริงใจก็จะเบาเมื่อใจเบาความทุกข์ก็จะคลายและเมื่อปัญญาเกิดขึ้นชีวิตก็จะก้าวเข้าใกล้อิสรภาพที่แท้จริงขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับกายอยู่กับใจเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตแล้วค้นพบความสงบที่มีอยู่ภายในตนเองเจริญในธรรมทุกท่านครับสาธุ